กลางคืนวันนั้นทุกอย่างเงียบสนิทอยู่ดีๆหมาข้างบ้านก็เริ่มหอนขึ้นมาไม่ใช่แค่ตัวเดียวแต่หอนพร้อมกันหลายตัวยายฉันรีบปิดหน้าต่างแล้วพูดว่ารีบสวดมนต์สิลูก เขาอาจผ่านมาเยี่ยม คนโบราณเชื่อว่าถ้าหมาหอนต้นดึกแบบไม่มีเหตุผลคือมีวิญญาณผ่านหรือบางสิ่งกำลังมาเยือนบางทีก็เป็นลางว่าอาจมีข่าวร้ายหรือการจากลาแต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนั้นฉันยังคงภาวนาขอให้คืนนี้เป็นแค่เสียงของหมาเท่านั้นแล้วคุณล่ะเชื่อหรือไม่